ไปดูอีง่างลอยฟ้ากับเทพศักดิ์สิทธิ์ฮะเรือดีจากจังหวัดสุรินทร์กับเรือดีจากจังหวัดอุบลจังหวัดยะโสธรก็ขอบคุณผมด้วยขอบคุณพี่กองจากบ้านหัวขวาพ่อแม่เอ้ยแนวหัวคนเฮานี่มักบ่คือกันตั้งมักไผ่มักอันตั้งกันหดความเมาแต่เนี่ยผู้ลังคนมักกินเหล้าแต่เนี่ยพอผู้ลังคนมักตีไก่แต่เนี่ยพอผู้ลังคนผัดมักของยาไอไม่ได้ผู้ลังคนผัดมักสาวสำลอยแต่โตคอยมักกะเทยตาดูเด้อให้สักคนมาแล้วจ้าเอาแล้วเขาต้องมุจบอกมาเลยไปทางรอบน้ำเนี่ยคืออีกงานน้อยไปก็มาคัดรอบน้ำ4น้ำมันมาเจอกับเทพใส่กันมาเต็มว่าใครจะเป็นผู้ใหญ่บ้านใครจะเป็นกำนันใครจะเป็นใครจะเป็นอะไรครับฐานผู้ชมเอาละพี่น้องในเที่ยวที่4ที่เพียงครับอีงางรอยฟ้ากระเทพศักดิ์ติดว่ายังไงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะจากครับตอนนี้ออกมาระเบิดเถิดเถิงน้ำแตกกระดิ่งกระจายครับพี่น้องขอประกาศในกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในตะเข็บรอบในแม่น้ำเปล่ากรุณาหอบลูกของหลานขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ครับว่ายังไงอีงางรอยฟ้าก็ไม่ยอมอีงางรอยฟ้าก็ไม่ยอมเทพทักทิศก็ไม่ยอมบอกโอ้กี่สูสีใส่กันมาน้ำแตกกันแต่พี่น้องเอายังไงไปเลยใครจะบุกใครจะจาว่ายังไงอีงางรอยฟ้าไม่ยอมอีงางรอยฟ้าไม่ยอมเทพทักทิศหิ้วไปห่างหิ้วไป2 รังไม้ว่ายังไงอีงางรอยฟ้าเทพทักทิศว่าก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชมมาถึงในคดีดูออกบอกได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่กับพี่น้องชาวหรือครับใส่กันมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจปีเท่าไรใส่ติดทีบนปีทีกันมาเป็นจารวัตรเทพศักดิ์สิทธิ์กับพี่งางลอยฟ้าประคับประคองคู่กันมาในขณะนี้ถอยทีถอยอาศัยกันอยู่เทพศักดิ์สิทธิ์ลงน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือเชิญมาจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ต้องไปเจอกับพี่งางลอยฟ้านั่นก็คือพี่น้องจากจังหวัดยะโสธรมากันยืนมากันแบบสบายเทพศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้กันต่อเส้นชัยแบบสมดุลก็เลยชะลอความเร็วรอนิดรอหน่อยรอน้อยรอนิดเดียวและสุดท้ายก็รั่วเข้าเส้นชัยกับต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือเล็กทั่วไปไม่เกิน10 ฝีพายในเที่ยวที่ 41 นะครับระหว่างเรืออีง่างลอยฟ้านะครับร่องน้ำสีแดงกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินคณะกรรมการเส้นใจได้พร้อมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำสีน้ำเงินคือเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับและเที่ยวจากนี้บอกอีง่างลอยฟ้าครับตอนนี้เข้าทุนแล้วโอ้ยเสียงมันแล้วเสียมาสวัสดีชาวโลกมาแล้วออมไว้นี่อีก3 มือเดือดสั้นดีนะเป็นที่ไหนครับเส้นไหนวันที่28ก็ได้อยู่28เป็นยังนี่แหละเขาทีสนุกเอากระเพาะหนาต้นพี่บ่หนาต้นไอ้ใส่ไม่กันยังบ่ไอ้อยู่สร้อยแซ่ส่งเล็กเลยเปิดวันที่28ป้าโทษกลับมาพิมพ์กันแล้วว้าเหลือแต่เมื่อเช้าพ้นคบสู้กันวันนี้ไหมสั่งมันเชิญกับพี่น้องชาวเรือครับเทพศักดิ์สิทธิ์กับพี่งางลอยฟ้ากฤษณาเทพและก็เจเล็กซี่หลังจากนั้นก็จะดูคะแนนนะครับมาแล้วจ้าเอาแล้วก็ต้องมุจบอกมาเลยไปทางรอบน้ำ4เลยเลยคุณเทพศักดิ์สิทธิ์มาเจอกับอีง่างลอยฟ้าอีง่างลอยฟ้าเลยสบายสับขึ้นมาว่ายังไงต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างจับขึ้นมาว่ายังต่างกันแบบจ้าร้อนใส่ออกมาเต็มใส่กันมาแบบใส่กันมาแบบน้ำแตกกระดูกกระดาทีเดียวก็ตันผู้โจเอาละพี่น้องดูเที่ยวเนี่ยเราจะเปลี่ยนโคน้ำมาเปลี่ยนทั้งน้ำเติมตับเรียบร้อยเทศตักดินกับมาอยู่ในรูปน้ำแดงอีหางรอยฟ้าก็ไปอยู่ในรูปนู้นใครจะบุกใครจะจากกับพี่น้องใส่กันมาแบบเต็มซ้ำกันมาแบบก้มหน้าลอยฟ้าเลยครับพี่น้องว่ายังไงอีหางแล้วก็ก้มหน้าก้มตาสับปีไปกับมาว่ายังไงเทศตักดินจะยอมหรือเปล่าแล้วการเที่ยวแรกนั้นเทศตักดินว่ายังไงไม่ยอมให้อีหางแล้วฟ้าจะประกาศไปว่าตอนนี้อีหางแล้วฟ้าจะประกาศได้ไงเทศตักดินตีอีหางรอยฟ้าตามของมาติดและท่านผู้ชม โอ้ยมาเราเอ๋ยมาละวามาแต่ของเขาของเราก็มากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานสัตว์เต็นเข้าฟังไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเองอ่างลอยฟ้าโดยเทพีเฉลียวพยายามเบียดขึ้นมาจะทันเทพศักดิ์สิทธิ์หรือไม่แม่ช่างเกษมพร้อมปูบอกว่าดีก็นะไปก่อนแล้ววะและสุดท้าย
ก็บ่นว่าเอาแตาสิไปนันทะ พรวดเข้าเส้นชัย ครับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการตัดสินเรือเล็กทั่วไปไม่เกิน10 ฝีพาย ในเที่ยวที่ 47 นะครับระหว่างเรือเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ร่องน้ำสีแดงกับเรืออีหง่างลอยฟ้าอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินคณะกรรมการเส้นใจได้พร้อมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำสีแดงนะครับคือเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับ